ตัดใจยอมแยกกันอยู่เรือนหอกบสุวนันท์หลังแต่งบรู๊คหลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับคู่รักอดีตพระเอกนางเอกชื่อดังอย่างบรู๊ค ดนุพรและกบสุวนันท์ปุณกันต์ที่ปัจจุบันก็ครองรักกันมานานหลายทศวรรษแล้วแต่ความรักก็ยังคงหวานชื่นถึงแม้จะอยู่บ้านหลังเดียวกันแต่ครั้งหนึ่งกบสุวนันท์เผยว่าต้องแยกกันนอนเพราะตั้งแต่มีทายาทอย่างน้องณดา น้องณดลคุณแม่ก็ให้เวลากับทายาททั้งสองเต็มที่โดยกบสุวนันท์ได้ออกมาเปิดเผยว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาไม่เคยนอนหลับสนิทเพราะต้องคอยดูแลเรื่องการนอนของทายาททั้งสองบางก็ละเมอบ้างก็ต้องตื่นจากฝันแต่นั่นก็เป็นความสุขของคนเป็นแม่ที่ได้อยู่กับทายาทและจะนอนกับน้องๆทั้งสองคนต่อไปเหมือนเดิมไม่คิดที่จะแยกห้องนอนโดยเหตุผลนี้เองจึงทำให้กบสุวนันท์นั้นต้องแยกห้องนอนและแยกกันอยู่กับสามีบรู๊ค ดนุพรเพราะกบสุวนันท์เลือกที่จะอยู่กับน้องณดา น้องณดลนอกจากนี้เมื่อครั้งก่อนวันงานแต่งของบรู๊ค ดนุพรเคยเป็นข่าวขึ้นหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์หลายฉบับเหตุแม่สามีไม่ปลื้มสะใภ้บ้างอะไรบ้างก่อนเจ้าตัวคุณแม่ดาริกาปุณกันต์แม่ของบรู๊ค ดนุพรได้ออกมาเปิดใจถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่าไม่ใช่เรื่องจริงที่ผ่านมาแค่เข้าใจผิดกันพูดติดตลกสะใภ้น่าจะดีใจที่ข่าวแม่ไม่ปลื้มทำให้คนนั้นเห็นใจมากและยังดังขึ้นหน้าหนึ่งหลายวันก่อนอวยพรให้ชีวิตคู่สมรสมีแต่ความสุขไม่นานมานี้ทำเอาแฟนๆลุ้นกันตัวโก่งเลยทีเดียวเมื่อสาวกบสุวนันท์ปุณกันต์โพสต์ภาพครอบครัวอย่างพร้อมหน้าพร้อมตากันเมื่อคืนทำเอาหลายคนแสดงความยินดีกันอย่างล้นหลามเพราะคิดว่าสมาชิกคนที่5คือทายาทตัวน้อยๆที่กำลังตั้งครรภ์อยู่หรือเปล่างานนี้คุณแม่กบเลยต้องรีบชี้แจงภาพดังกล่าวพร้อมแก้ไขข้อความใหม่ให้แฟนๆได้กระจ่างในทันทีโดยเผยว่าสมาชิกคนที่5นั่นคือน้องกระต่ายตุ๊กตาสุดโปรดของน้องณดานั่นเองจ้า